บรรยากาศย้ำมือเศร้าครับอยู่หน้าโรงแรมนะครับบรรยากาศดีมื้อนี้ตอนนี้ผมก็เช็คเอาท์ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรถตู้ทางโรงแรมนะครับเพิ่นก็จะไปส่งที่ท่าเรือนะครับขึ้นฟรีครับนี่เพิ่นสิมีรถตู้มาครับตอนนี้ครับผมกำลังจะขึ้นเรือข้ามไปฝั่งไทยครับอันนี้ย่างลงมาท่าเรืออยู่โอ้สุดยอดครับเรือหลายครับวันนี้ครับอันนี้เขาก็จะมาซื้อตั๋วเรืออยู่ตรงนี้ครับซ้ายมือครับให้ส่งเข้าไปเลยย่างลงไปในเรือแล้วครับมันเตียงกลับมาขึ้นเรือแล้วครับแล้วก็สิกลับฝั่งไทยแล้วนะครับประมาณโมงไหนประมาณจะโมงประมาณ9 โมงเผื่อค่อยดังงัดเลยแม่ไม่ขั้นนะด่า
ครับตอนนี้ครับกลับมาถึงฝั่งไทยแล้วนะครับกับสีลงเรือแล้วไปเอารถที่ฝากไว้นะครับ เงินนะอันนี้เป็นท่าเรือบักครับฟังเชียงของนะครับเดี๋ยวผมกับที่ขึ้นไปประทับตาใบผ่านแดนอยู่ฝั่งไทยนะครับเมื่อกี้ครับผมก็ได้เอาเอกสารใบผ่านแดนไปขึ้นที่จุดผ่านแดนถาวรท่าเรือบักนะครับแล้วก็ผมก็ย่างขึ้นไปเอารถนะครับฝากรถไว้อยู่บ่องหน้าท่าเรือนะครับโอ้ย่างขึ้นมานี่สูงด้วยกันโอกาสหน้าของสิพ่อกันไหมครับกับการข้ามไปเที่ยวฟังประเทศลาวนะครับอันนี้เป็นตุกๆนะครับอยู่ทางลงท่าเรือนะครับรถโดยสารกี่ลงเรือมาครับแล้วก็ขับรถมาเส้นทางเข้าในเมืองเชียงของนะครับแล้วก็เลยมาแวะร้านกาแฟครับไรเดอร์คอฟฟี่นะครับแวะกินกาแฟก่อนครับก่อนที่เดินทางมุ่งสู่กรุงเทพครับร้านกาแฟนี่ลมลื่นดีครับย่างเข้าไปสั่งกาแฟกันโอ้สุดยอดครับร้านกาแฟได้กาแฟมาแก้วนึงครับ เข้มๆแล้วก็บัดนี้ก็ที่เดินทางไปบ้านพี่มิสเตอร์ฮอตเซียครับไปบอกเพื่อนก่อนว่าสิได้เดินทางเข้ากรุงเทพแล้วนะครับไปพ่อกันอยู่บ้านพี่มิสเตอร์ฮอตเซียครับผม